ทุกนิยามความสำเร็จของท่านจะถูกสร้างขึ้นภายใต้วิถี11ประการและหากท่านสามารถเรียนรู้และสร้างกฎทั้ง11ข้อนี้ให้เกิดขึ้นกับท่านได้ชีวิตของท่านจะไม่มีข้อจำกัดอะไรเลย The Golden Path กฎทองคำศาสตร์แห่งความสำเร็จวิถี11ประการที่จะทำให้ท่านบรรลุทุกเป้าหมายในชีวิตตั้งแต่ระดับจิตวิญญาณระดับสภาวะไปจนถึงกายภาพของท่านเองเพราะนิยามความสำเร็จของท่านไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรในชีวิตท่านสามารถเข้าถึงได้ภายใต้กฎ11ประการเหล่านี้ทุกท่านสามารถเรียนรู้ The Golden Path ได้แล้ววันนี้ที่ www.thelibrarylearn.com เพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระอย่าให้แมวตัวนี้เข้ามาในบ้านของท่านหากคุณผู้ฟังเข้าใจปรัชญานี้ครับท่านจะอยู่เหนือสภาวะของการอยากยึดติดและแน่นอนมันจะทำให้ท่านมีความสุขผมมีเรื่องราวหนึ่งมาเล่าให้ฟังครับว่าทำไมปรัชญานี้จึงสำคัญกับความเป็นอยู่ของพวกเรามากๆมีอยู่ช่วงเวลาหนึ่งครับที่พระรูปหนึ่งกำลังเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของชีวิตเขาก็เลยเรียกศิษย์เอกคนหนึ่งมาครับเพื่อที่จะส่งต่อปรัชญาที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเขาให้หลังจากนั้นครับศิษย์เอกคนนั้นเมื่อเข้ามาในห้องก็ถามว่าท่านมีอะไรอยากจะสั่งสอนข้าหรือข้ายินดีน้อมรับพระรูปนั้นครับก็ตอบสั้นๆว่าอย่าให้แมวเข้ามาในบ้านของท่านนี่คือสิ่งที่ท่านอาจารย์ครับบอกกับศิษย์เอกมันมีความหมายว่าอะไรหลังจากนั้นครับศิษย์เอกคนนั้นก็สงสัยมากเลยว่าสิ่งที่ท่านอาจารย์สอนมันคืออะไรทำไมเราจึงไม่ควรให้แมวเข้ามาในบ้านจนกระทั่งครับมีพระอีกรูปหนึ่งเข้ามาเห็นศิษย์เอกคนนี้กำลังนั่งกัดกุมแล้วก็คิดไม่ตกว่าสิ่งที่อาจารย์สอนมันคืออะไรพอพระที่มาเห็นครับเห็นดังนั้นก็เลยถามศิษย์เอกก็เล่าให้ฟังหมดเลยว่าท่านอาจารย์บอกแค่ว่าอย่าปล่อยให้แมวเข้ามาในบ้านซึ่งตัวเขาเองก็ไม่รู้ว่าความหมายจริงๆมันคืออะไรพระที่มาเห็นครับนึกออกได้เรื่องหนึ่งจึงเล่าเรื่องนี้ให้ลูกศิษย์ฟังกาลครั้งหนึ่งครับมีพระรูปหนึ่งตัดสินใจออกเดินทางธุดงค์ท่านได้กล่าวอำลาลูกและก็ภรรยาของตัวเองครับและเลือกที่จะละทางโลกอย่างหมดจดจนกระทั่งพระรูปนี้ครับเดินทางมาที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งเป็นหมู่บ้านเล็กๆและมีชาวบ้านกลุ่มเล็กกลุ่มน้อยอาศัยอยู่ครับใช้ชีวิตตามปกติเลยหาเช้าด้วยการทำนาแล้วก็กินข้าวกับครอบครัวในช่วงค่ำอีกทั้งพื้นที่แห่งนั้นครับยังมีพืชนาอุดมสมบูรณ์พระรูปนี้เห็นดังนั้นก็ตัดสินใจที่จะลงหลักปักฐานในหมู่บ้านแห่งนี้เลยจนกระทั่งครับท่านเริ่มได้ลงหลักปักฐานชาวบ้านเริ่มเห็นแล้วว่ามีพระมาอาศัยอยู่ใกล้ๆก็ดีใจครับพระรูปนี้ทุกๆเช้าเขาจะออกเดินบิณฑบาตเพื่อรับอาหารจากชาวบ้านครับก็มีโอกาสได้ทำบุญทำทานให้กับตัวเองรู้สึกดีรู้สึกว่าในที่สุดก็มีใครสักคนมาให้โอกาสพวกเขาได้ให้อะไรบางอย่างได้ทำบุญนั่นเองชาวบ้านครับจึงตัดสินใจร่วมใจสร้างกระท่อมให้กับพระรูปนี้พระรูปนี้ก็ยินดีรับไว้ครับจนชาวบ้านครับสร้างกระท่อมอะไรเสร็จเรียบร้อยพระก็สามารถอยู่อาศัยได้จนกระทั่งวันหนึ่งเมื่อเข้าสู่ฤดูฝนพระรูปนี้ครับก็ใช้ชีวิตอยู่ในกระท่อมทั้งตัวเขามีเพียงแค่เสื้อผ้าอยู่2ชุดกับอาหารที่พอประทังชีวิตในแต่ละวันจนกระทั่งวันหนึ่งพระรูปนี้เริ่มสังเกตว่ามันจะมีหนูอยู่กลุ่มหนึ่งที่ชอบมาแทะเสื้อผ้าของเขาแล้วมันก็แทะไม่หยุดด้วยและปัญหาก็คือด้วยความที่เป็นพระครับไม่สามารถที่จะละทิ้งศีลโดยเฉพาะอย่างยิ่งการฆ่าสัตว์หรือการทำร้ายสัตว์พระเห็นดังนั้นครับก็คิดไม่ตกว่าต้องทำอย่างไรหนูมันก็เอาแต่มาคอยแทะมาคอยกัดเสื้อผ้าไล่ไปแล้วเดี๋ยวก็มาอีกจะทำอะไรกับมันก็ไม่ได้พระรูปนี้ก็เลยตัดสินใจไปถามชาวบ้านเลยครับในตอนเช้า
แล้วก็ถามไปเลยว่าท่านเราควรทำอย่างไรทุกๆคืนที่ฝนตกมันจะมีหนูอยู่กลุ่มหนึ่งมาแทะเสื้อผ้าของเราตลอดเลยหากปล่อยไว้แบบนี้เราจะไม่มีเสื้อผ้าใส่แน่ๆทั้งตัวก็มีแค่อยู่2 ชุดเองชาวบ้านคิดไม่ตกครับก็เลยช่วยกันคิดว่าเราควรจะทำอย่างไรกันดีจนกระทั่งครับชาวบ้านเริ่มคิดวิธีออกและนี่คือสิ่งที่เขาคิดออกชาวบ้านตอบกลับมาว่าเอางี้ท่านลองเลี้ยงแมวไหมมันจะได้ช่วยท่านไล่หนูได้ท่านจะได้ไม่ต้องไปทำอะไรกับหนูพวกนั้นด้วยแบบนั้นมันดีจะตายเอาละครับชาวบ้านก็เลยตัดสินใจเอาแมวที่อยู่ในหมู่บ้านส่งให้กับพระไปพระรูปนั้นได้ตัดสินใจเอาแมวเข้ามาในบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับและแน่นอนครับเจ้าแมวตัวนั้นมันก็ทำหน้าที่ของมันได้อย่างดีเวลาหนูมันมาแทะเสื้อผ้าแมวก็จะทำหน้าที่กวดทำหน้าที่ไล่พระก็ไม่ต้องไปทำอะไรกับหนูมันก็ดีอย่างที่ชาวบ้านบอกเลยจริงไหมครับจนกระทั่งพระรูปนี้เริ่มรู้แล้วว่าถ้าเขาเอาแมวเข้ามาในบ้านเขาจะต้องทำอะไรครับต้องเลี้ยงครับและการที่จะเลี้ยงแมวอย่างแรกเลยก็คือมันจะต้องมีอาหารและน้ำพระรูปนี้ก็คิดไม่ตกครับก็เลยตัดสินใจออกเดินทางบิณฑบาตในตอนเช้าแล้วก็รับอาหารแล้วก็ถามชาวบ้านว่าท่านพอจะมีนมบ้างหรือเปล่าเราจะเอาไปเลี้ยงแมวชาวบ้านก็สงสัยครับท่านจะเอานมไปเลี้ยงแมวอ๋อโอเคพอจะเข้าใจได้ครับได้แต่ปัญหาคือนมมันบูดง่ายครับคุณผู้ฟังพอนมบูดพระรูปนี้ก็จะต้องบิณฑบาตไปเอานมทุกเช้าแน่นอนว่ากระท่อมของพระรูปนี้ไม่ได้มีตู้เย็นนะครับพระรูปนี้ก็เลยคิดหนักครับเลยถามชาวบ้านไปเลยว่าต้องทำอย่างไรถึงจะมีนมให้เจ้าแมวตัวนี้ดื่มทุกวันชาวบ้านก็ช่วยกันคิดต่อครับคิดไปคิดมาชาวบ้านก็ตอบว่าเอางี้ไหมท่านลองเอาวัวไปเลี้ยงดูวัวมันกินหญ้าอีกทั้งยังมีนมให้แมวด้วยแบบนี้มันดีจะตายพระรูปนี้ครับก็ตัดสินใจเอาวัวเข้ามาในบ้านครับในกระท่อมของเขาอยู่ข้างๆกระท่อมจนกระทั่งวันหนึ่งครับด้วยความที่ต้องเลี้ยงวัวกินอะไรครับคุณผู้ฟังกินหญ้าครับหญ้าบริเวณรอบๆก็ไม่ได้มีเยอะแถมโตไม่ทันใจวัวด้วยเจ้าวัวตัวนี้มันกินหญ้าเก่งเหลือเกินพระรูปนี้ก็เลยตัดสินใจครับออกเดินทางบิณฑบาตในตอนเช้ามีนมแล้วแต่ไม่มีหญ้าก็เลยบอกชาวบ้านเลยว่าพวกท่านพอจะมีหญ้าบ้างหรือเปล่าเราจะเอาไปให้วัวกินชาวบ้านหันหน้ามามองกันแล้วก็งงครับพระมาขอหญ้าเนี่ยนะแต่แน่นอนครับชาวบ้านก็มีให้พระรูปนี้ก็คิดหนักว่าถ้าเราจะต้องบิณฑบาตมาเอาหญ้าทุกวันเนี่ยลำบากแน่เลยก็เลยถามชาวบ้านเลยว่าท่านเราควรทำอย่างไรชาวบ้านก็ช่วยกันคิดต่อครับจนได้คำตอบว่าเอางี้ไหมท่านในหมู่บ้านเรามีหญิงม่ายอยู่คนหนึ่งสามีเธอเพิ่งเสียและเธอสามารถดูแลท่านและรับผิดชอบงานบ้านให้ท่านได้แถมยังคอยดูแลในตอนที่ท่านเจ็บไข้ได้ป่วยได้อีกตัวท่านเองก็ยังหนุ่มยังแน่นเดี๋ยวพวกเราจะโน้มน้าวให้เธอคนนี้ไปอาศัยอยู่กับท่านแบบนี้มันดีจะตายท่านจะได้สบายพระรูปนี้ครับก็ตอบตกลงเอาเธอคนนั้นเข้ามาอยู่ในกระท่อมของเราก็ได้เพื่อที่จะให้เธอคอยดูแลวัวคอยดูแลแมวแล้วพระก็จะได้เขาเรียกว่าปฏิบัติตามหนทางของตัวเองและในที่สุดครับหญิงม่ายผู้นี้ก็ได้มาอาศัยอยู่กับพระในกระท่อมแล้วเธอก็ปฏิบัติหน้าที่ของเธอเป็นอย่างดีจนกระทั่งครับทั้งสองคนเมื่ออยู่ด้วยกันชายที่ยังหนุ่มยังแน่นกับหญิงสาวที่อายุใกล้เคียงกันพออยู่ด้วยกันมากๆเข้าทั้งสองคนก็มีลูกในที่สุดครับพระรูปนี้ครับรู้ตัวอีกทีก็กลายเป็นคนที่ถูกทางโลกกลับมาครอบงำอีกแล้วทั้งที่ตอนแรกยังจำได้ไหมครับเขาอุตส่าห์บอกอำลาลูกอำลาภรรยาเพื่อที่จะละทางโลกจนกระทั่งจุดเริ่มต้นมาจากการที่รับแมวตัวหนึ่งเข้ามาในบ้านและมันก็กลายเป็นลูกโซ่แห่งความพ่ายแพ้ให้กับจิตใจของตัวเองครั้งแล้วครั้งเล่าจนในที่สุดเราเห็นแล้วว่าเขาก็ถูกโลกกลับมาครอบงำเหมือนเดิมทุกท่านได้ข้อคิดอะไรจากนิทานเรื่องนี้ครับ
จงอย่าเอาแมวเข้ามาในบ้านของท่านครับผมเชื่อว่าเรื่องราวนี้ทำให้เราได้รู้ว่าการเป็นมนุษย์มันทำให้เรายึดติดกับสิ่งต่างๆได้ง่ายขนาดไหนโลกหรือผู้คนจะบอกให้เราต้องมีสิ่งนั้นสิถึงจะมีความสุขต้องมีสิ่งนี้สิถึงจะเรียกว่าประสบความสำเร็จจนท้ายที่สุดรู้ตัวอีกทีเรามีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราไม่ต้องการและเราก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราไขว่คว้าไปทำไมนี่คือข้อคิดที่จำเป็นมากในการใช้ชีวิตครับคุณผู้ฟังตราบใดที่เราไม่รู้ว่าเรารับบางสิ่งบางอย่างเข้ามาในชีวิตเพื่ออะไรเราจะหลงทางได้ง่ายมากครับและต่อจากนี้ครับเราจะมาเรียนรู้หลักการในเชิงปรัชญากันในเอพิโซดนี้เสียงผมอาจจะแปลกนิดนึงนะครับเพราะว่าเพิ่งเป็นหวัดแล้วก็เพิ่งจะกลับมาอัดได้และหวังว่าเรื่องราวนี้จะทำให้ทุกท่านได้ข้อคิดดีๆกลับไปนะครับเรามาเริ่มสิ่งนี้ครับคำถามที่สำคัญมากโลกใบนี้หรือสังคมมักจะทำให้จิตใจของเราพ่ายแพ้ให้กับความไม่รู้จักพออยู่หรือไม่จริงหรือไม่จริงครับผมอาจจะยังไม่รู้คำตอบครับมีแค่คุณผู้ฟังที่ตอบคำถามนี้ให้กับตัวเองได้และถ้าท่านเริ่มรู้สึกแล้วว่าในชีวิตมันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ทำให้ท่านไม่รู้จักพอหรือกำลังถูกบอกว่าต้องทำสิ่งนั้นต้องทำสิ่งนี้เพื่อที่จะได้สิ่งนั้นสิ่งนี้มาโดยที่ท่านเองก็ไม่รู้ว่าต้องการหรือไม่ปรัชญาต่อไปนี้จะทำให้ท่านมองเห็นทางออกนั้นครับข้อแรก understand the root cause of greed ทำความเข้าใจรากเหง้าของความโลภครับจุดเริ่มต้นของการไม่รู้จักพอในฐานะมนุษย์นะครับสภาวะแรกเลยก็คือความโลภครับความโลภคือความต้องการบางสิ่งบางอย่างและเมื่อได้มาการได้มาซึ่งสิ่งนั้นก็ไม่สามารถทำให้เรารู้จักพอได้เราก็จะต้องการเพิ่มนี่คือกระบวนการทำงานของความโลภกับคุณผู้ฟังความโลภเกิดจากความรู้สึกขาดหรือความรู้สึกไม่มั่นคงภายในสภาวะมันเป็นการพยายามเติมเต็มช่องว่างในชีวิตด้วยสิ่งของภายนอกครับเสื้อผ้าทรัพย์สินสิ่งของอะไรก็ตามที่มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับภายในการตลาดรวมไปถึงสังคมมักจะบอกให้เราแสวงหาสิ่งเหล่านี้บ่อยๆด้วยครับหากท่านไม่เท่าทันสิ่งนี้โอกาสเกือบ 95% จะต้องตกอยู่ภายใต้ความโลภครับแทบทุกการกระทำเลยเห็นไหมครับหากเราไม่เข้าใจกระบวนการของมันเราจะแพ้นั่นเองคำถามก็คือแล้วต้องทำอย่างไรความจริงก็คือไม่มีสิ่งใดในโลกนี้ที่จะเติมเต็มความไม่มั่นคงภายในใจของเราได้ยกเว้นเพียงแค่การเติมเต็มมาจากข้างในครับความคิดทัศนคติการมีวินัยภายในตัวเองการพัฒนาความคิดเพื่อที่จะส่งพลังงานไปที่จิตวิญญาณสิ่งเหล่านี้จับต้องไม่ได้และอยู่ภายในและเจ้าสิ่งที่จับต้องไม่ได้นี่แหละครับส่งอิทธิพลกับความคิดและมุมมองที่ท่านมีต่อโลกทั้งใบครับและมันจะเอาชนะความโลภได้อย่างหมดจดแน่นอนครับมันต้องฝึกยิ่งเราไล่ตามความโลภต่อให้เราจะได้มาเท่าไหร่ก็ยิ่งรู้สึกขาดมากขึ้นเท่านั้นการตระหนักรู้ถึงรากเหง้าของความโลภนี่เองจะช่วยให้ท่านเข้าใจถึงความจำเป็นในชีวิตและความไม่จำเป็นในการทำบางสิ่งบางอย่างในชีวิตผมให้คุณผู้ฟังเข้าใจรากเหง้าของความโลภเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับเรามาดูข้อที่ 2 practice gratitude หากท่านฝึกฝนตามนี้ครับท่านจะรู้สึกมั่งมีท่านจะไม่รู้สึกขาดโดยที่ท่านไม่ต้องรับอะไรเข้ามาเพิ่มเลยเชื่อไหมครับว่าทุกท่านสามารถทำได้ไม่ว่าท่านจะเป็นใคร gratitude คือทัศนคติของการขอบคุณสิ่งที่มีครับฝึกความกตัญญูหรือฝึกขอบคุณครับหากทุกท่านยังจำหนังสือ Power vs Ford ได้หนึ่งในวิธียกระดับ conscious level หรือระดับจิตสำนึกของเราให้สูงขึ้นคือการสำนึกรู้คุณสิ่งที่ตัวเองมีตอนนี้ท่านได้ยินเสียงผมอยู่เมื่อใดก็ตามที่เราอาจจะโชคร้ายและหูหนวกช่วงเวลาที่เราได้ยินเสียงมันจะเป็นช่วงเวลาที่มีความหมายที่สุดในชีวิตตอนนี้หากเรายังมีเตียงอุ่นๆให้นอนยังมีอาหารดีๆให้กินท่านคือคนที่โชคดีมากครับผมจะเล่าเรื่องราวหนึ่งให้คุณผู้ฟังจะมีอยู่ช่วงเวลาหนึ่งที่ผมฝึกอยู่ในหน่วยรบพิเศษนะครับในช่วงเวลานั้นคือช่วงเวลาที่นักเรียนจะต้องเจอสภาวะที่ง่วงที่สุดหิวที่สุดเหนื่อยที่สุดและทรมานที่สุด
จนผมได้ค้นพบปรัชญาหนึ่งก็คือ หากเราหิวและเราสามารถหาอะไรกินได้หากเราง่วงและเราสามารถไปนอนบนเตียงนุ่มๆได้ตามใจนึกหากเราเหนื่อยและเรายังสามารถพาตัวเองนั่งเฉยๆเพื่อที่จะพักผ่อนได้สิ่งเหล่านั้นมันมีความหมายมหาศาลครับทุกท่านมีความหมายมากๆเราจะมองเห็นสิ่งที่เรามีเราจะซาบซึ้งกับสิ่งที่เรามีโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันที่เราไม่มีมันและตอนนี้ครับทุกท่านมีสิ่งเหล่านั้นอยู่ผมเชื่ออย่างนั้นดังนั้นหากเราขอบคุณสิ่งที่เรามีหรือสิ่งที่เราเป็นได้ท่านจะพบเลยว่าชีวิตนี้มันมีความมั่งมีหรือมันมีโอกาสซ่อนอยู่มหาศาลครับและสิ่งที่สำคัญก็คือการฝึก practice gratitude หรือการฝึกขอบคุณสิ่งที่เรามีมันจะเป็นหนึ่งในวิธีการเอาชนะความโลภที่ต้องการมากขึ้นมากขึ้นและก็มากขึ้นโดยไม่รู้จักพอนั่นเองเรามาดูปรัชญาข้อที่3ครับเพื่อที่จะเอาชนะเจ้าแมวตัวนี้กัน choose to live a simple life ขอให้ท่านเลือกใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายหากเจอทางเลือกหนึ่งระหว่างความหรูหราและความฟุ่มเฟือยกับอีกทางเลือกหนึ่งที่เป็นความเรียบง่ายและไร้ความหรูหราทุกท่านเชื่อไหมครับว่าทางเลือกที่2จะทำให้ท่านมีความสุขมากกว่าถึงแม้ทางเลือกแรกจะทำให้ท่านมีตัวเลือกมากขึ้นมีสิ่งของมากขึ้นได้รับสิ่งต่างๆที่ต้องการมากขึ้นแต่สิ่งที่มันจะไม่ถูกเติมเต็มเลยก็คือสภาวะภายในครับข้างในจะไม่ถูกเติมเต็มเลยและมันจะต้องการมากขึ้นไปอีกด้วยผมจะอ่านตรงนี้ให้ฟังนะครับการใช้ชีวิตเรียบง่ายคือการเลือกที่จะทำให้ชีวิตของท่านไม่ซับซ้อนครับลดสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไปทั้งสิ่งของความรับผิดชอบหรือการมีปฏิสัมพันธ์ที่ไม่สำคัญมันหมายถึงการตัดสินใจอย่างรอบคอบว่าจะรักษาสิ่งใดและจะปล่อยวางสิ่งใดสิ่งใดที่ท่านจะเก็บไว้และสิ่งใดที่ท่านจะไม่เก็บกรอบความคิดนี้เองครับจะทำให้ชีวิตของมนุษย์มีความเรียบง่ายมากขึ้นเมื่อชีวิตเรียบง่ายมากขึ้นเราจะมีเวลาและพลังงานมากขึ้นในการทำสิ่งที่มีความหมายและโดยเฉพาะอย่างยิ่งการกระทำที่นำมาซึ่งความสุขครับจะเกิดขึ้นภายใต้ความเรียบง่ายนี้เองข้อที่4 organize your thoughts and mind จัดการกับความคิดและจิตใจให้เป็นระเบียบครับสำหรับข้อนี้ครับความเรียบง่ายไม่ได้หมายถึงการจัดระเบียบเฉพาะสิ่งของแต่รวมถึงการจัดระเบียบความคิดและความรู้สึกการปล่อยวางความต้องการที่ไม่จำเป็นและการหลีกเลี่ยงการเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่นอันนี้ตัวดีเลยครับสิ่งนี้แหละครับจะช่วยให้ท่านมุ่งเน้นไปในสิ่งที่สำคัญจริงๆครับความสัมพันธ์ที่ดีสุขภาพที่แข็งแรงและการเติบโตทางจิตวิญญาณหากลองสังเกตดีๆสิ่งที่สำคัญที่เป็นส่วนประกอบของภาพรวมในชีวิตจะมีไม่กี่อย่างครับแต่หากมาดูเวลาที่คนส่วนใหญ่ใช้ไปในแต่ละวันมีหลายเรื่องมากที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับความสำเร็จในภาพรวมชีวิตและนั่นก็เป็นเหตุผลที่ทำให้พวกเราส่วนใหญ่มักจะเจอกับความยุ่งเหยิงหากเราไม่จัดระเบียบความคิดการกระทำและมุมมองที่เราจะต้องใช้ในการดำเนินชีวิตความเรียบง่ายจะไม่เกิดขึ้นครับทุกท่านจะไม่เกิดขึ้นเลยข้อที่5 live intentionally ใช้ชีวิตอย่างมีเจตนารมณ์พูดง่ายๆก็คือมีเป้าหมายชีวิตนั่นเองประโยคคลาสสิกครับไม่ว่าท่านจะอ่านหนังสือ100 เล่มพันเล่มที่เกี่ยวกับความสำเร็จทุกเล่มจะพูดถึงเรื่องการตั้งเป้าหมายเสมอเพราะการมีเป้าหมายคือการรู้ว่าจะเบนเข็มทิศชีวิตไปในทิศทางใดหากเราไม่รู้ว่าจะเบนเข็มชีวิตไปทางไหนเดี๋ยวจะมีคนมาเบนให้ครับและส่วนใหญ่เราจะไม่ชอบผลลัพธ์จากการที่คนบางคนมาเลือกเส้นทางชีวิตให้เราจะไม่มีความสุขนั่นเองการใช้ชีวิตอย่างมีเจตนาคือการตั้งใจทำทุกสิ่งทุกอย่างอย่างมีความหมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้เวลาครับเวลาในแต่ละวันสิ่งที่สำคัญคือสิ่งที่เราทำแล้วเราเก่งขึ้นส่วนสิ่งที่ไม่สำคัญคือสิ่งที่เราทำแล้วไม่ได้เก่งขึ้นไม่ได้พัฒนาขึ้นคำถามก็คือเวลาส่วนใหญ่ที่เราใช้ไปในแต่ละวันเป็นสิ่งสำคัญหรือไม่ครับผมอยากให้ทุกท่านลองทบทวนการใช้เวลาของตัวเองอย่างเช่นที่ท่านกำลังทำอยู่ตอนนี้ไม่ว่าท่านอาจกำลังขับรถหรือเขียนหนังสืออ่านหนังสือหรือฟังเสียงผมไปด้วยล้วนแล้วเป็นเรื่องสำคัญครับเพราะมันทำให้ท่านเติบโต
และเข้าใจชีวิตมากขึ้นนั่นเองและเรามาถึงข้อสุดท้ายสำหรับปรัชญานี่ครับผมอยากให้ทุกท่านค่อยๆหายใจเข้าลึกๆแล้วฟังสิ่งที่เราจะมาเรียนรู้ด้วยกันให้ดีครับสำหรับข้อนี้ Let go and find happiness from within ปล่อยวางและเรียนรู้ที่จะค้นหาจากความสุขภายในให้เป็นครับทุกท่านใช่ไหมครับผมขอเวลาเพียงแค่20วินาทีและผมจะทำให้ทุกท่านมีความสุขตั้งแต่ตอนนี้เลยผมขอให้ทุกท่านครับลองสังเกตดูว่าลมหายใจของท่านในตอนนี้มันร้อนหรือมันเย็นหรือมันอุ่นผมอยากให้ทุกท่านลองสังเกตในตอนนี้ว่ามือของท่านวางอยู่ตรงไหนอยู่ในส่วนใดของร่างกายผมอยากให้ทุกท่านลองสังเกตดูครับว่าโทนเสียงหรือน้ำเสียงที่ท่านกำลังได้ยินอยู่ตอนนี้เป็นเสียงนุ่มเป็นเสียงทุ้มหรือเป็นเสียงแหลมมีเสียงลมหายใจของผมปนไปด้วยหรือเปล่าและผมอยากให้ท่านลองหลับตาแล้วก็ลองนึกดูว่าปัจจุบันที่ท่านกำลังมีชีวิตอยู่นี้มีอะไรที่ท่านสามารถขอบคุณได้บ้างถ้าทุกท่านทำตามที่ผมบอกท่านจะหลุดพ้นจากความรู้สึกแย่ๆท่านจะมีความสุขทันทีเลยครับนี่คือสิ่งที่ผมได้เรียนรู้และนำมาถ่ายทอดจาก The Power of Now ครับปัจจุบันคือสิ่งเดียวที่เรามีและถ้าเรามีความสุขกับปัจจุบันไม่เป็นโอกาสที่จะมีความสุขในชีวิตอย่างยั่งยืนคือ0ครับ0เลยดังนั้นครับความสุขมันเปรียบเสมือนแครอทที่อยู่ในปากเราสิ่งที่เราต้องทำเพียงแค่เคี้ยวแล้วก็กลืนแต่สิ่งที่เราทำกันจริงๆก็คือเราคิดว่าแครอทอยู่ตรงนั้นแล้วเราก็วิ่งไล่ยิ่งวิ่งไล่มันก็จะยิ่งหนีเราไปเรื่อยๆทั้งที่มันอยู่ในปากเราตั้งแต่แรกแล้วและมันอยู่ในโลกภายในของเราหมดเลยครับทุกท่านเมื่อกี้ที่ท่านได้กลับมาทบทวนปัจจุบันและก็สภาวะของตัวเองนั่นแหละครับคือการหวนกลับมาในโลกภายในและสภาวะนั้นคือสภาวะที่ท่านจะได้รับพลังงานอาจจะเรียกว่าจักรวาลหรือธรรมชาตินะครับเดี๋ยวตรงนี้มันจะลึกไปการอยู่กับปัจจุบันเปรียบเสมือนการเปิดประตูรับพลังงานจากโลกภายนอกเข้ามาตราบใดที่เรายังอยู่กับปัจจุบันเราจะมีความสุขเราจะรู้สึกมีชีวิตชีวาและมีจุดมุ่งหมายในการใช้ชีวิตแต่เมื่อเรากังวลกับอดีตหรือวิตกกังวลกับอนาคตเรากำลังปิดประตูที่จะรับพลังงานครับและเมื่อเราไม่ได้รับพลังงานเราก็จะยุ่งเหยิงเราจะไม่มีความสุขเราจะรู้สึกเจ็บปวดหรือเจ็บป่วยบ้างล่ะต้นเหตุมาจากไหนครับพวกเราเองตัวตนของเราเองการปล่อยวางสิ่งที่ไม่จำเป็นคือขั้นตอนสำคัญมากครับในการค้นหาความสุขที่แท้จริงความสุขที่แท้จริงล้วนแล้วมาจากภายในไม่มีสิ่งใดจากภายนอกที่จะมาเติมเต็มหรือแทนที่ได้หรือถ้ามันทำได้มันก็อาจจะกลายเป็นเพียงแค่ความสุขแบบผิวเผินที่มาแล้วก็ไปและถ้าเราต้องการเพิ่มเราก็จะต้องไปสร้างปริมาณความสุขที่มันเยอะกว่านั้นหรือความเข้มข้นของความสุขที่เยอะกว่านั้นจนในที่สุดความสุขในโลกภายนอกก็ไม่สามารถเติมเต็มเราได้อีกแล้วแต่ถ้าเราอยู่กับโลกภายในตัวเองเป็นจบครับเส้นชัยมันอยู่ใกล้ๆแค่นี้เองครับย้ำอีกครั้งนะครับอย่าปล่อยให้แมวหรือสิ่งที่ไม่จำเป็นในชีวิตเข้ามาในบ้านของท่านเพราะจริงๆแล้วท่านมีทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านต้องการมาตั้งแต่แรกแล้วครับนี่ก็เป็นบทเรียนที่ผมนำมาถ่ายทอดให้นะครับจาก You Can Control Your Mind After This เป็นอีกบทเรียนหนึ่งพร้อมกับเรื่องราวที่ผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังจะได้ข้อคิดที่แตกต่างกันไปนี่แหละครับคือเสน่ห์ของปรัชญาและเช่นเคยครับหากทุกท่านฟังมาถึงตรงนี้แล้วอยากใช้เวลาเรียนรู้กับพวกเราให้ลึกซึ้งเข้มข้นกว่านี้ทุกท่านสามารถเรียนรู้ได้ผ่านพรีเมียมคอนเทนต์ของ The Library Learn นะครับในที่แห่งนั้นครับเป็นทั้งตำราความสำเร็จตำราการพัฒนาตัวเองและตำราจิตวิทยาที่เราเจาะลึกมาอย่างเข้มข้นเพื่อที่จะทำให้ทุกท่านได้เรียนรู้อย่างเข้าใจและได้นำไปใช้ในชีวิตจริงครับและแน่นอนครับบทเรียนทั้งหมดคือจุดเริ่มต้นของอิสรภาพเพราะการเรียนรู้คือสิ่งเดียวที่กำหนดอิสรภาพในชีวิตไม่ว่าท่านจะไปอยู่ที่ไหนหรือทำอะไรหากท่านมีความรู้
ท่านจะอยู่เหนืออุปสรรคทั้งปวงครับนั่นคือสิ่งที่เราเชื่อมั่นเสมอมาและเป็นเหตุผลที่เรามาเรียนรู้ด้วยกันและในวันนี้ครับได้เวลาอันสมควรแล้วทีมงาน The Library เลยและตัวผมไลออนยูวสินขอกล่าวอำลาทุกท่านไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ยอดเยี่ยมของท่านขอให้ท่านค้นพบความสงบสุขในชีวิตและสุดท้ายนี้ขอให้จักรวาลคุ้มครองทุกท่านครับสวัสดีครับ